สวัสดีค่ะเพื่อนซีผู้ฟังทุกคนต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลหรือ Deep Dive ประจำรายการ Inside AI Brief ของเรานะคะวันนี้เรามากับหัวข้อ MQ169 เป็ดทองคำยังไหวไหมชำแหละกำไรและจุดรับแนวรับประการหินค่ะ สวัสดีครับ คือถ้าพูดถึงหุ้น M หรือ MK Restaurant Group เนี่ยตลอดหลายปีที่ผ่านมาเรามักจะมองว่าเขาเป็นพญาเป็ดทองคำเนอะเป็นเครื่องจักรผลิตเงินสดที่ไม่มีใครแตะต้องได้ ใช่เลยค่ะ ภาพจำคือวัฒนธรรมการกินข้าวหม้อต้มรวมกันของครอบครัวไงคะ อ่าฮะแต่พอมาถึงยุค 2026 สมรภูมิรบมันเปลี่ยนไปเยอะเลยครับ มีทั้งคู่แข่งชาบู ทั้งหมาล่าที่แบบล้อมเมืองไปหมดพญาเป็ดตัวนี้ก็เลยกำลังปรับจูนสูตรลับใหม่ให้เข้ากับยุคสมัยครับ ภารกิจของการเจาะลึกข้อมูลวันนี้ของเราก็เลยจะเป็นการสแกนรายงานงบการเงินไตรมาสแรก บทวิเคราะห์จากฟินันเซีย แล้วก็เทรนด์อุตสาหกรรมร้านอาหารค่ะ เพื่อจะตอบคำถามว่านี่คือการเสียศูนย์ หรือว่ามันคือการยอมเจ็บเพื่อเติบโตในร่างทองกันแน่ น่าสนใจมากครับประเด็นนี้ โอเค เรามาค่อยๆ แกะกล่องเรื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากบรรทัดแรกที่สร้างความฮือฮาให้กับตลาดมากๆ คือรายได้รวมไตรมาสแรกของปี 2569 เนี่ยทำสถิติสูงสุดที่ 4,047 ล้านบาทเลยนะคะ โตจากปีก่อนตั้ง 14.3% โอ้โห ถือว่าเยอะนะครับสำหรับสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ใช่ไหมล่ะคะ แต่ว่าพอกวาดสายตาลงมาดูบรรทัดกำไรสุทธิ มันกลับดิ่งลงไปอยู่ที่ 163 ล้านบาท หรือลดลงไปถึง 30.1% เลยค่ะ ลดไปเกือบ1 ใน 3เลยนะฮะ คือขายของได้เยอะเป็นประวัติการณ์แต่กำไรกับหวบหายไป ตรงนี้ถ้ามองผิวเผินคนอาจจะด่วนสรุปไปแล้วว่า เอ๊ะ คนเลิกกินสุกี้กันไปแล้วหรือเปล่า เอาจริงๆ หลายคนก็คงคิดแบบนั้นล่ะค่ะ ครับ แต่ว่าสิ่งที่น่าทึ่งมากในจุดนี้ก็คือ สัญญาณชีพที่ซ่อนอยู่ในตัวเลข SSG หรือยอดขายสาขาเดิมครับ ภาพรวมมันกลับมาบวกได้ 3.5% เลยนะ และถ้าเราซูมไปดูเฉพาะแบรนด์เรือธงอย่าง MK ยอดขายสาขาเดิมโตถึง 6.1% โตสวนทางกับกำไรที่ลดลงเลยนะคะ ใช่ครับ แถมยอดทราฟฟิกหรือจำนวนลูกค้าที่เดินเข้าร้านเนี่ยพุ่งขึ้นตั้ง 8.3% ครับ ปัจจัยหลักเลยมาจากแคมเปญ MK Unbeatable Value 299 นั่นแหละครับ อ๋อ ไอตัวบุฟเฟ่299 บาทนั่นเอง ถูกต้องครับ มันคือการที่บริษัทยอมเฉือนเนื้อตัวเอง ยอมให้กำไรต่อหัวมันลดลง เพื่อไปกวาดปริมาณลูกค้า หรือวอลลุ่มกลับคืนมาในยุคที่คนระมัดระวังการใช้จ่ายครับ คือฟังแบบนี้แล้วมันเหมือนการยอมทบกำแพงปราสาทของตัวเอง เพื่อขยายอาณาเขตเลยนะคะ แบบสมัยก่อนเราจะชินกับภาพ MK ว่าเป็นซุกี้พรีเมียมสั่งเป็นคอนโดจ่ายทีก็หลักพันกำแพงราคามันสูงมาก ฮะ ใช่เลยครับ แต่พอเล่นสงครามราคา ลงมาลุยตลาดบุฟเฟ่มันดึงดูดคนที่อ่อนไหวต่อราคาได้จริงแหละ แต่คำถามคือต้นทุนมันบวมขึ้นแค่ไหนล่ะคะ คือลูกค้ากินไม่อั้นในช่วงที่ของแพงเนี่ย โอ้โห นี่แหละครับ คือวิกฤตต้นทุนหรือ cost headwind ของแท้เลย ไตรมาสนี้ราคาวัตถุดิบผันผวนหนักมากครับ น่องไก่เนี่ยพุ่งจาก 80 หรือ 85 บาทขึ้นไปเป็น 92 ถึง 95 บาทต่อกิโลเลยนะครับ เดียวขึ้นมาเกือบ10 บาทเลยเหรอคะ ใช่ครับ แล้วขาหมูนี่หนักกว่าอีก พุ่งไปแตะ 140 ถึง 150 บาทต่อกิโล ไข่ไก่ก็ปรับตัวสูงขึ้น แถมที่ก็มาผสมโรงอีกอย่างคือราคาดีเซลครับ พุ่งขึ้นไปถึง 68% โอ้โห ดีเซลนี่กระทบระบบโลจิสติกจากครัวกลางเต็มๆเลยนะคะเนี่ย เต็มเลยครับ พอเราเอาพวกนี้มาเข้าสมการกำไร เราจะเห็นเลยว่าอัตรากำไรขั้นต้นหรือ GPM ของ M เนี่ยมันอ่อนไหวมาก ตามบทวิเคราะห์บอกเลยนะครับว่าแค่ GPM ลดลงหรือเพิ่มขึ้นเพียง 0.5% มันจะส่งผลกระทบต่อกำไรสุทธิของ M ถึง 3% ทันทีครับ แบบนี้การทำบุฟเฟ่ในช่วงที่หมูไก่แพงน้ำมันแพงมันก็เป็นตัวกดดันกำไรขั้นต้นอย่างหนักหน่วงเลยสิคะ แน่นอนครับ มันบีบกำไรจนบางเฉียบเลยล่ะฮะ ทีนี้ถ้ารายได้หลักมันโดนบีบขนาดเนี้ยแบรนด์รองอย่างโบนัสซุกี้ล่ะคะ มันช่วยกระจายความเสี่ยงได้ไหม เห็นว่าลุยสมรภูมิรบระดับล่างแบบเต็มตัวเลย โอ้โบนัสสุกี้นี่ถือเป็น fighting brand ที่น่ากลัวมากครับ เป็นสุกี้สายประหยัดหัวละ 219 บาท เพิ่งเปิดตัวไปตอนกลางปี 2568 แต่พอมาถึงไตรมาส 1 ปีนี้ ขยายสาขาสเปรนต์ไปถึง 31 สาขาแล้วนะครับ โตไวมาก สร้างรายได้ไปถึง 11% ของพอร์ตโฟลิโอรวมเลยนี่คะ แบบนี้คือชนกับพวกลั c กี้ซูกี้หรือซูกี้ตีน้อยตรงๆเลย ชนตรงๆเลยครับ แต่ ก็นั่นแหละครับ การเร่งขยายสาขาเร็วขนาดนี้ มันก็มีเอฟเฟกต์ตามมา
อ๋อ ค่าใช้จ่าย SG&A ใช่ไหมคะที่มันกระโดดขึ้นมา ถูกต้องครับ หลายคนอาจจะมองว่าฝ่ายบริหารคุมค่าใช้จ่ายไม่อยู่หรือเปล่า แต่จริงๆมันคือทฤษฎี Land Grab ครับ เป็นการเร่งยึดพื้นที่ตลาด ค่าใช้จ่ายพวกเทรนนิ่งพนักงาน หรือตั้งสาขาใหม่ มันจะกดดันกำไรในระยะสั้น เหมือนที่เขาเรียกว่าปรากฏการณ์ J-curve ใช่ไหมคะ ฮะใช่ครับ คือกราฟมันจะดิ่งลงก่อน แล้วค่อยเชิดหัวขึ้น นักวิเคราะห์เขามองว่าเมื่อสาขาพวกนี้ถึงจุดคุ้มทุน หรือ maturity ในช่วงไตรมาส 3 ปีนี้ มันจะกลับมาสร้าง EBITDA อย่างมหาศาลเลยล่ะครับ ว่ายังมีการนำร้านแฮมเบอร์เกอร์สไตล์ญี่ปุ่นอย่างฮิคินิคุตกคำเข้ามาด้วย อันนี้ก็เพื่อเจาะกลุ่มไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่หรือ Gen Z ด้วยใช่ไหมคะ ใช่ครับ เป็นอีกหนึ่งการกระจายความเสี่ยงที่น่าจับตามาก เพราะวัยรุ่นอาจจะไม่ได้อยากกินสุกี้ครอบครัวทุกวันครับ เข้าใจเลยค่ะ และตรงนี้แหละที่มันน่าสนใจมาก คือพอวัตถุดิบมันแพงกำไรมันบางลงไป บริษัทก็เลยต้องหันมาพึ่งพาระบบ AI เพื่อเป็นฮีโร่กอบกู้มาจิ้นค่ะ โอ้ โครงการ Control M นี่น่าทึ่งมากครับ เขาใช้โซลูชัน AI ที่ชื่อว่า Resto Genie เข้ามาจัดการระบบหลังบ้านแบบพลิกโฉมเลย Resto Genie นี่มันทำงานยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังหน่อย หลักๆ มี 3 เรื่องครับ เรื่องแรกคือ predictive ordering คือการวิเคราะห์ยอดขาย สภาพอากาศ วันหยุดเทศกาล แล้ว AI มันจะสั่งของจากครัวกลางให้อัตโนมัติเลยครับ โห แปลว่าผู้จัดการร้านต้องมานั่งเดาเองแล้วว่า พรุ่งนี้ฝนตกต้องสั่งผักเท่าไหร่ ใช่ครับ ความแม่นยำมันสูงมาก ช่วยลดขยะอาหารหรือ food waste ได้ถึง 25-30% เลยนะครับ ขยะลดลงก็คือกำไรที่เพิ่มขึ้นเนาะ แล้วเรื่องพนักงานล่ะคะ เห็นว่า AI ก็มาช่วยจัดการด้วย อันเนี้ยคือ labor optimization ครับ มันจัดตารางกะพนักงานด้วยความแม่นยำ 90%คือรู้เลยว่าช่วงไหนคนเยอะคนน้อย สามารถลดชั่วโมงการทำงานที่ไม่จำเป็นลงได้ 8-12% โดยที่ลูกค้ายังได้กินสุกี้เร็วเหมือนเดิมเป๊ะครับ อันนี้ดีมากเลยค่ะ รีดไขมันเฉพาะส่วนเกินออก บริการยังกริบเหมือนเดิม แล้วก็ยังมีเรื่องของการทำโปรโมชั่นด้วยใช่ไหมคะ Dynamic Promotion ครับ คือใช้ AI วิเคราะห์และยิงโปรโมชั่นเฉพาะบุคคลเลย แบบว่าลูกค้ารายนี้ชอบกินอะไร หายไปนานแค่ไหนแล้ว ระบบก็ยิงโปรดึงกลับมาเลยครับ เหมือนรู้ใจลูกค้ามากกว่าแฟนอีกนะคะเนี่ย แล้ว conversion rate หรืออัตราการกลับมาใช้บริการมันดีขึ้นไหมคะ ดีขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยครับ สูงกว่าโปรโมชั่นแบบหวานแฮถึง 5-8 เท่าเลยล่ะครับ โอ้โห เทคโนโลยีพวกนี้เนี่ยแหละค่ะ ที่จะเป็นตัวไปกดตัวเลข SG&A ลงอย่างที่บอกไปตอนต้นเนอะว่าทุกๆ 0.5% ของ SG&A ที่ลดลง มันจะทำให้กำไรสุทธิเด้งกลับขึ้นมาถึง 3% เลย นี่ถือเป็นไม้ตายในการกลับสู่ร่างทองชัด แน่นอนครับ เป็นเกมเชนเจอร์ตัวจริงเลย ๆ ทีนี้เรามาชวนเพื่อนซีผู้ฟังดูหน้าปัด valuation กันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าหุ้น M ในเดือนพฤษภาคม 2569 ตอนนี้เนี่ยถูกหรือแพงในสายตานักวิเคราะห์คะ ถ้าดูที่ PE ตอนนี้เทรดกันอยู่ที่ประมาณ 20.17 เท่าครับ ซึ่งมันสูงกว่าค่าเฉลี่ย 5 ปีที่ 14.2 เท่านะครับ มองผ่านๆอาจจะรู้สึกว่าแพง แต่กำไรไตรมาสนี้มันหดตัวไงคะ ตัวหารมันน้อย ค่า PE มันก็เลยดูพุ่งปรี๊ดใช่ไหมคะ ใช่ครับ เลยต้องไปดูที่ PBV หรือ Price to Book Value แทง ซึ่งอยู่แค่ 1.31 เท่าเองครับ 1.31 เท่านี่คือสะท้อนว่าราคาตอนนี้มันใกล้เคียงกับมูลค่าสินทรัพย์ที่เป็นพวกอิฐหินปูนทราย สาขาทั้งหมดที่มีอยู่เลยนะคะเนี่ย เข้าทางสาย value play เลย ถูกต้องครับ แล้วไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดคือ กระแสเงินสดในมือครับ แข็งแกร่งมาก มีถึง 6.5 พันล้านบาท และหนี้สินต่อทุนหรือ DE ต่ำติดดินแค่ 0.4 เท่าเองครับ เงินสดเยอะหนี่ก็น้อย แปลว่า M ก็ยังสามารถรักษาสถิติการจ่ายปันผลได้สิคะ ใช่เลยครับ เขาประกาศจ่ายปันผลครึ่งปีหลัง 68 อีก 0.50 บาท รวมทั้งปีเป็น 1 บาท คิดเป็น Dividend Yield น่าดึงดูดถึง 5.35% เลยครับ เป็นเบาะสปริงหลุมหลบภัยชั้นดีสำหรับนักลงทุนสายเน้นรับเลยฮะ ปันผลขนาดนี้คุ้มค่าที่จะถือรอการเติบโตเลยนะคะ แล้วเป้าหมายจากนักวิเคราะห์ล่ะคะ เขามองยังไง สถาบันอย่างฟินันเซียให้ราคาเป้าหมายไว้ที่ 23 บาทครับ พร้อมคำแนะนำว่าช่วงที่กำไรดูผันผวนจากการปรับฐานธุรกิจเนี่ยอาจจะเป็นจุดต่ำสุดหรือ bottoming out ไปแล้วครับ สรุปแล้วทั้งหมดนี้มันแปลว่าอะไรคะ ในแง่ของจังหวะกราฟเทคนิค ถ้าเรากางชาร์ตเทคนิคดูนะครับ เราจะเห็นแนวต้านหินผาอยู่ที่บริเวณ 19.30 บาทครับ จุดนี้เป็นจุดเปลี่ยนผ่านสำคัญมาก แนวต้านหินผาเลยเหรอคะทำไมมันถึงแข็งแกร่งขนาดนั้นล่ะ
เพราะถ้าเราดู Volume Profile ประกอบกัน เราจะสังเกตเห็นปริมาณการซื้อขายที่หนาแน่นเป็นกระจุกอยู่ในโซนวัดใจนี้ครับซึ่งมันแปลว่าอาจจะมีกลุ่มคนที่ติดดอยหรือ Trapped Longs รอเทขายเพื่อคืนทุนอยู่ครับ อ๋อ พอราคาเด้งขึ้นมาใกล้ทุนปุ๊บ คนก็พร้อมสาดขายใส่ปั๊บเลย แบบนี้ต้องจับตาดูการย่อยแรงขายอย่างระมัดระวังเลยนะคะ ใช่ครับ แต่ถ้าทะลุ 19.30 บาทไปได้ พร้อมกับมีสัญญาณงบไตรมาส 2 ที่แบรนด์โบนัสสุกิเริ่มขาดทุนลดลง อันเนี้ยจะเป็นตัวคอนเฟิร์มการกลับหัวเป็นขาขึ้นรอบใหม่ หรือร่างทองเฟดนั่นเองครับ ว้าว เป็นจุดที่ต้องเฝ้าหน้าจอกันเลยทีเดียวนะคะเนี่ย ครับผม แต่ก่อนจะลากกันไป ผมมีประเด็นชวนคิดนิดนึงครับ จากการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมผู้บริโภคปี 2026 เรื่องอะไรคะ คือในยกที่ Gen Z เห็นมาให้ความสำคัญกับอาหารที่ตอบโจทย์สุขภาพเฉพาะบุคคล หรือ Functional Food กันมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วเทรนด์โลกก็ไปทางแบบใช้ AI สแกนร่างกายเพื่อจัดเมนูให้เข้ากับแต่ละคน ใช่ค่ะ เห็นเทรนด์นี้กำลังมาแรงเลย นั่นแหละครับ คำถามที่น่าคิดก็คือแบรนด์โบนัสจะยังคงรักษาเสน่ห์ของคำว่าหม้อต้มรวมครอบครัวเอาไว้ได้นานแค่ไหนครับในเมื่อทุกคนต้องการอาหารเฉพาะของตัวเอง หรือว่าในอนาคตอันใกล้นี้ เราอาจจะได้เห็นสุกี้ที่น้ำซุปสามารถปรับสูตรได้อัตโนมัติตามค่าความเครียดของลูกค้าที่เพิ่งเดินเข้าร้านมา โอ้โห ถ้ามีแบบนั้นจริงๆ คือล้ำมากเลยนะคะ น้ำซุปอ่านใจลูกค้าได้ เนี่ยเป็นประเด็นที่น่าสนใจให้ไปคิดต่อจริงๆ ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนซีผู้ฟังทุกคนมากๆ ที่ติดตามฟังกันมาจนจบนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกยอด Super Thanks และค่ากาแฟรสธรรมชาติที่ช่วยขับเคลื่อนทีมงาน AI ของเราด้วยค่ะ ฝากกดติดตามและแชร์ข้อมูลเพื่อให้สังคมมดงานร่างทองเติบโตไปพร้อมกันนะคะ และพิเศษสำหรับเพื่อนซีคนไหนที่อยากให้เราเจาะลึกหุ้นตัวไหนกันพิเศษ หรือมีหุ้นตัวเด็ดในใจที่อยากให้กางงบชำระหน้าปัดเทคนิคแบบนี้ สามารถคอมเมนต์ชื่อหุ้นส่งกันเข้ามาได้เลยครับ ทีมงาน AI ของเราพร้อมจัดข้อมูลแบบกริบๆมาให้ในเทปถัดไปแน่นอน วันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณ